เด้อพี่น้องสิพาทุกคนมาไต่เขียดฝนตกไม่ได้มัวนี่พี่น้องอย่ามัวเด้อมัวแห้งพี่น้องเลยอันนี้คือกบไปลุยเลยทีมงานของสองเขาลงมาพุ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาจะตามไปเขามาแล้วมาเจอเขาเจ้าก่อนแล้วนะเขาเจ้าใต้ก่อนเฮาแล้วนะ2 คนนะปกติแถวนี้นี่หลายว่าหลายเนี่ยพี่น้องฝนตกบุยุดบุเซาไปหาทีมงานเขาก่อนดูเห็นเฉียดตัวนึงแล้วพี่น้องเริ่มใส่แล้ววะเมื่อกี้มันอยู่ในบนแสงไฟเขาเนี่ยเฉียดนะไปใส่แล้วเนาะเฉียดอยู่นี่เนี่ยเฉียดสลาดพดพี่น้องคันบทันมันนี่ไปแล้วนะไปใช่แล้ววะโอ้อยู่แถวนี้บ่หลายเขาอยู่แถวบ้านนู้นแถวทางรถไฟแถวสถานีรถไฟพี่น้องหลายเดี๋ยวรีบไปหาทีมงานเขาก่อนว่ามีบ่อยู่ข้างมองหินนี่นะเข้าพุ่งนี่แหละเมื่อกี้โดดแลดมองหินนี่นะอยู่ในนี่ที่นี่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยคนละตัวน้อยตัวน้อยพี่น้องเขียดตอนฝนบ่ตกคือบ่แห่บัดนี้นะฝนตกหรือคือแห่วะได้กินบ่เนาะไต่เขียดวันนี้เนาะบ่ได้ตัวเทินมาบ่ได้คลิปฮอต8 นาทีซั่นติพี่น้องเบิ่งสภาพไต่เขียดบัดนี้ตอนฝนบ่ตกแถวนี้หลายว่าหลายนี่แล้วบัดฝนตกเสียว่าสิบ่มีมันก็เป็นตางึดได้พี่น้องเอ้ยงึดแฮงงึดหลายก็เห็นแวบๆอยู่ในตัวนึงนี่แต่ว่าอยู่น้ำคานแล้วมาป้าความหลายพี่น้องเอ้ยแคมคานน่ะโอ้น้ำลงหลายละหาบ่อนดำปูดำปลากันพุ่นเนี่ยเขาเจ้าของแห่เขาเจ้าของแห่อยู่ปากห้วยตอนนี้แยกว่าออกดอกว่าไฟว่าตาน่ะเขียดหรือว่าเป็นแสงไฟหิ่งห้อยพี่น้องเอ้ยเต็มพื้นไปหมดแยกว่าออกไปต่อนี่เพราะว่าเขาจะไปดำอยู่ดอนนี้เนาะดอนนี้
ก็ดอนนี้เขาออกมากับไก่เติบได้พี่น้องห่างจากบ่อนเขาอยู่เป็น7-8 กิโลมันน่ะซึ่งเขาก็คิดว่ามันสิบุยให้มาแล้วมาเจอ2 คนเขาเจ้าใต้ก่อนแล้วนะพี่น้องเอ้ยเจอ2 คนเขาใต้ก่อนนี่แม่นบ่นี่แซงนี่บ่แม่นน่ะพี่น้องแต่แคมทางสิได้หลายกว่านี้ซั่นน่ะไปพาทุกคนไปเบิ่งป่าขึ้นห้วยดีกว่าเขาเจ้า2 คนตีมองเป็นคลองแห่ตีมองสิปากห้วยฝนตกมาใหม่ๆแล้วมันน้ำไหลลงมาแล้วป่าสิขึ้นห้วยก็พี่น้องป่าขึ้นห้วยดีนี่นะน้ำแสลสิป่าขึ้นดีก็เห็นบ่ได้บ่เนาะเขาจะตีมองเนาะแถวนี้เป็นป่าบางทีนึงบ่ได้นะพี่น้องเคยเห็นยันตัวหนึ่งคนน่ะแม่น่ะที่หันเบิ่งก่อนไปพี่น้องเห็นแล้วตัวนึงแม่นบ่บ่แม่นที่หุงอยู่นี่อ่ะโอ้แม่นเห็น2 ตาอย่างดีพี่น้องโอ้ยไปแล้วโอ้ยพี่น้องเห็นบ่เมื่อกี้น่ะย้อนพี่น้องย้อนเลยนี่พี่น้องนี่เห็นบ่เนี่ยโอ้ได้แล้วพี่น้องนี่พี่น้องนี่โอ้ได้แล้วตัวนึงต้องหาทีมงานกันมันบุโตอยู่นี่บ่ใหญ่เว้ยบ่คืออยู่น่ะแคมคานนี่โอ้ตัวใหญ่พี่น้องซ้ำ2 นิ้วหมดเด้งั้นอีกตัวนึงแล้วบ่น่ะคือแล้วพี่น้องบ่แม่นออกมาไต่เขียดพี่น้องเขียดมันสิมีเขียดหลายคนหลายคนเขียดต้องไต่อยู่มอกับอันน่ะก่อไข่พี่น้องพอมันเห็นเฮามาแล้วมันแรงเข้าก่อไข่ดีแต่ว่าอยู่นี่มันตัวน้อยอยู่น้ำคานคือว่าน้ำคานน้ำอูนี่ซ้ำ2 นิ้วเบิดทีมงานเอาไปใส่ละเนาะทีมงานเขาได้ตัวนึงเราได้ไงเดี๋ยวเซปิโซเขาก่อนทีมงานยังลงไปลุมพูดโอ้ยพี่น้องเลยว่าสิเอาเขียดจัก20-30 ตัวมาโซ่ทานผสมเนาะบสุดท้ายบ่ได้โซ่สักไต่ต่อพี่น้องเลยโอ้ยพี่น้องบ่ได้กินสำนะปกติอยู่แถวนี้หลายว่าหลายนะพี่น้องยามบ่แม่นยามฝนนี่ความหลายนะตอนฝนบ่ตกนะเห็นโดดไปหั่นไปนี่เฮาย่างไปเนี่ยโอ้ยเฮาบ่ตั้งใจนี่หลายบ่หลายบัดมาเดี๋ยวนี้ล่ะให้จังได๋บัดฝนตกแท้ๆนี่ได้บ่มีเขียดเฮาได้แต่ตัวเดียวบ่ทีมงาน2 คนนั้นได้บ่โอ้นี่เขาเจ้าเอารถดุดมาขุดเนาะนี่เนาะพี่น้องนี่ห้อยเขามาดุดนี่เขาเฮ็ดร้านอาหารซะนี่บ่
หัวขวาทางรถไฟอยู่นี่เห็นบ่เห็นไฟอันตัวนี้บ่1 2 3บ่ไฟโหงเห็นบ่พี่น้องนี่เขาจะเอามาดุดมาปรับนี่ธรรมดามันก็ต้องมีวะเขียดที่ผ่านมาซุมเฮาก็ยังว่าได้อยู่มานี่เฮ็ดได้มานี่บ่เห็นเขียดเห็นที่โตเดียวเห็น3โตซะดอก2โตนี่แฮโพดตัวนึงเขาจับได้อยู่บ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยยังไข่ว่าดีแต่ว่ากินข้าวแล้วจึงมาทำอิดว่าที่มาใต้ไปจืนกินแรงว่าฉันอดข้าวได้พี่น้องเอ้ยคุณ2คนก็ใต้ไปเหนือพุ่นเขาก็ใต้น้ำก้นเขาได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งกุ้งกันคันก็เห็นแสงกุ้งหลายแล้วมื้อหน้าสิมาเอากวดกุ้งเอาเนาะคันคือน้ำค้าน้ำอู่แม่ซ้ำนี่ปลาเข้าดีปลาน้อยซ้ำ2 นิ้วพี่น้องเข้าแคมฟังนี่นะเห็นพี่น้องคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อหาอะไรก็บ่ได้อันนั้นหนูเว้ยกุ้งกิ้งก็บ่เห็นฮอดแสงพี่น้องเอาจบคลิปเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ซุมเฮาหน่อยพี่น้องเนาะบางว่าสิมาโซบ่สุดท้ายบ่ได้ไผมีวิธีดีกว่านี้ก็บอกกันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปนะพี่น้องแล้วสิเอาคำที่ซุมเจ้าแนะนำหั่นสิไปหาเบิ่งว่าสิได้บ่เนาะสิได้เขียดบ่คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย